ำสวนทุเรียนอยู่ที่ไหนอะคะอยู่ที่บ้านทุ่งเพนอำเภอมะขามจ้ะค่ะแล้วตอน จั นี้ งห คุ วั ณ ดจันทบุรีโอเคค่ะ แล้วตอนนี้คุณแม่ใช้ลวดเซนเทคลวดหนามเซนเทคมานานเท่าไหร่แล้วคะประมาณ 5-6 เดือนแล้วจ้ะ5-6 เดือนแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะหลั ก็ งจาก ดี ใช้ ค่ะ แล้ว มันไม่เป็นสนิม ไม่เป็นสนิม ค่ะ แล้วเปรียบเทียบกับลวดหนามธรรมดาทั่วไปอะค่ะคุณแม่ คื คิด อ ว่า ไอของซินเทคนี่มันมีกิฟล็อกให้เรา ค่ะ มีกิฟล็อกแต่ยี่ห้ออื่นมันไม่มีกิฟล็อก ค่ะ แล้วก็ยี่ห้ออื่นมันจะเป็นสนิมถ้าไว้นานๆมันจะขึ้นสนิมอันนี้ไม่ขึ้นสนิมค่ะ อ๋อโอเค ค่ะ ค่ะแล้วอยากให้คุณแม่ลองเชิญชวนให้คนอื่นลองมาใช้ลวดหนามเซนเทคบ้างค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสใช้ก็มาใช้ของซินเทคมันก็ดีนะคะเพราะว่ามีก๊อกกิฟล็อกให้แล้วมันยาวกว่าของยี่ห้ออื่น ค่ะ แล้วก็ไม่เป็นสนิมค่ะ ค่ะโอเค อยากนำมาใช้กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณ